รายการกูรูญี่ปุ่นครั้งที่แล้วนะคะเกิดก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับความน่าสนใจในจังหวัดอิชิกาวะได้แนะนำเมืองเล็กๆอย่างวากุระออนเซ็นนะคะคลิปนี้เรามาฟังกันต่อว่าเมืองนี้มีอะไรน่าสนใจนะคะสำหรับท่านใดที่อยากติดตามสาระต่างๆเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นก็อย่าลืมกด subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อติดตามชมคลิปก่อนใครนะคะเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาฟังกันต่อว่ามีอะไรน่าสนใจในจังหวัดอิชิกาวะที่เกิดได้พูดไปที่พักถ้ามาในโซนอิชิกาวะแนะนำคากายะออนเซ็นเราลองไปสัมผัสความเป็นที่หนึ่งของญี่ปุ่น30 กว่าปีซ้อนว่ามันมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงเมื่อสักครู่ที่บอกมาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมาแช่ออนเซ็นนะคะสำหรับคากายะออนเซ็นเนี่ยอย่างที่บอกคือมันมีออนเซ็นที่อยู่ภายในห้องและออนเซ็นที่เป็นส่วนกลางแต่สำหรับใครที่คิดว่ามาถึงที่นี่แล้วอยากจะทดลองไปแช่ออนเซ็นแบบสาธารณะนะคะก็จะมีที่ดังๆเลยมีชื่อว่าโซยุออนเซ็นตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็น Public Bath นะคะที่เราสามารถที่จะไปจ่ายเงินแล้วก็ลองไปแช่จุดเด่นคือมันสามารถดื่มได้มันจะมีตรงส่วนบริเวณกลางเมืองเลยก็จะมีสัญลักษณ์มาสคอตของตัวไข่ตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเวลาเราไปถึงนะคะคนส่วนมากหลังจากที่แช่ออนเซ็นแล้วก็จะไปเดินเล่นในเมืองมันก็จะมีนามะทามาโกะนามะมันคือสดนะคะนามะทามาโกะก็คือไข่สดเราสามารถเอาไข่สดเนี่ยมาแช่ที่ออนเซ็นเป็นสาธารณะตรงกลางมันจะมีจุดที่ให้คนทั่วไปเอาไข่มาแช่ไว้สักประมาณ15 นาทีแล้วเราก็เอาไปรับประทานเนื่องจากออนเซ็นเนี่ยมันจะมีรสชาติที่มันออกกึ่งเค็มๆเวลาเราแช่ไข่ลงไปเนี่ยไข่มันก็จะมีรสเค็มนิดๆหน่อยๆกำลังดีนะคะแล้วก็มีคุณภาพที่ดีด้วยเพราะเราแช่ในน้ำออนเซ็นที่มีคุณภาพนะคะน้ำออนเซ็นที่นี่ดื่มได้แต่มันจะค่อนข้างเข้มข้นมันก็จะต้องเอามาเจือจางประมาณสัก2 เท่าแล้วก็เอามาดื่มซึ่งมันก็จะดีต่อลำไส้นะคะแล้วก็คนที่เป็นพวกโลหิตจางอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขามักจะทำกันเวลามาที่ในเมืองนี้เมื่อสักครู่ที่บอกว่าที่นี่เนี่ยมีมาสคอตนะคะที่เป็นรูปไข่สาเหตุที่มีไข่เป็นมาสคอตมันก็มีประวัติของมันนะคะเพราะว่าในโซนแอเรียนี้เนี่ยมีชื่อเสียงเกี่ยวกับออนเซ็นมา 1,200 กว่าปีเลยทีเดียวนะคะทั้งนี้ประวัติของไข่มันมาจากไหนก็เป็นเรื่องที่เล่ามาเป็นความเชื่อนะคะว่าในอดีตเนี่ยมีชาวประมง2 คนได้สังเกตว่ามันมีนกกระสาที่เขาเรียกว่าชิราซากิก็นกกระสาเนี่ยเป็นนกกระสาที่บาดเจ็บเขาก็สังเกตว่าตัวนกกระสาเนี่ยมันไปอยู่ในบริเวณกลางทะเลจุดหนึ่งแล้วก็ชาวประมง2 คนนี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจแวบแอบไปดูก็เห็นว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นออนเซ็นที่อยู่ในทะเลนะคะจนถึงปัจจุบันออนเซ็นในวากุระออนเซ็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นออนเซ็นที่มาจากทะเลซึ่งมีความเชื่อว่าชาวประมงทั้ง2นั้นอะเป็นคู่แรกที่ได้ค้นพบว่าออนเซ็นจากทะเลมันอยู่ตรงจุดนั้นเพราะไปสังเกตจากนกกระสาตัวนั้นนั่นเองและนกกระสาตัวนั้นเนี่ยก็ได้ออกไข่เอาไว้เขาก็เลยเอาไข่ของตัวนกกระสาชิราซากินี่มันเป็นชื่อของนกกระสานี้ในญี่ปุ่นนะคะก็เลยเอาตัวไข่ตัวนี้เอามาเป็นมาสคอตก็มีชื่อว่าวากุทามาคุงนะคะคุงเนี่ยเขาชอบใช้เป็นชื่อเรียกของเด็กผู้ชายวากุทามาคุงก็เลยกลายเป็นมาสคอตประจำเมืองวากุระออนเซ็นนั่นเองค่ะใครก็แล้วแต่ที่มีโอกาสได้เดินทางไปอิชิกาวะก็อย่าลืมไปแวะเที่ยววากุระออนเซ็นนะคะซึ่งเดินทางจากเมืองคานาซาวะไปที่วากุระออนเซ็นเนี่ยรถไฟที่เกิร์ลแนะนำอย่านั่งรถสายธรรมดาเลยมีรถไฟที่สวยงามมากๆเลยอันนี้มีชื่อว่าฮานาโยเมะโนเรนนะคะฮานาโยเมะโนเรนเนี่ยถ้าจะแปลตรงตัวเนี่ยก็แปลว่าม่านของเจ้าสาวโนเรนคือม่านเวลาเราเห็นม่านที่เขาชอบเอามาไว้ด้านหน้าเรียวกังนะคะด้านหน้าร้านอาหารนั่นคือโนเรนฮานาโยเมะโนเรนทำไมถึงมีชื่อนี้ก็มีประวัติที่เจ้าสาวของบ้านนั้นๆนะคะในอดีตเนี่ยเวลาที่จะแต่งเข้าเขาก็จะมีการลอดผ้าม่านหรือเรียกว่าโนเรนเวลาตัวเองรอดม่านนี้เข้าไปนะคะก็จะมีการอวยพรพูดง่ายๆเพลย์ให้กับครอบครัวของสามีหรืออนาคตสามีของเรานะคะว่าขอให้บ้านนี้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขอะไรก็ว่ากันไปอันนี้เป็นขนบธรรมเนียมที่เจ้าสาวกำลังจะแต่งเข้าบ้านนั้นๆเขาก็เลยเอามาใช้เป็นคอนเซปต์ของรถไฟสายนี้ซึ่งเป็นรถไฟสีแดงมีสีสันมากแล้วก็มีลายกราฟิกบนรถไฟเนี่ยเขาก็จะดึงมาจากผ้าไหมที่มีชื่อเสียงของเมืองนั้นซึ่งเขาจะเรียกว่ายูเซนซิลค์นะคะหรือคากะยูเซนนะคะในตรงนี้เนี่ยคากะยูเซนเนี่ยก็จะเอามาเป็นลายตกแต่งของในโบกี้ในรถไฟสายนี้จะมีโบกี้อยู่2โบกี้แรกเนี่ย
จะมากันเป็นกรุ๊ปสำหรับคนที่มากันอาจจะ4คน5คนอะไรก็ตามในนั้นเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นบูธด้านในเนี่ยก็จะมีคากะยูเซนเป็นลายทอผ้าไหมซึ่งมีชื่อเสียงของในเมืองอิชิกาวะเนี่ยตามพวกฝาผนังต่างๆแล้วตรงพื้นพรมเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเหมือนเดินในสวนของญี่ปุ่นส่วนอีกตู้หนึ่งก็สำหรับคนที่อาจจะมาเป็นคู่นะคะมากันจำนวนน้อยๆเขาก็จะให้เราเนี่ยนั่งกันเป็นคู่ๆโดยที่เราจะสามารถล็อกในการซื้ออาจจะเป็นเบนโตะแล้วก็เขาก็จะมาเสิร์ฟซึ่งสวยงามมากๆต้องบอกเลยว่าขนมอาหารที่เอามาเสิร์ฟที่อยู่ในรถไฟนี้ก็ถูกออกแบบและถูก recommend แนะนำโดยคาตายะเรียวกังเมื่อสักครู่ที่เกิดแนะนำไปนะคะรวมถึงการเทรนการบริการของพนักงานในรถไฟเขาจะมีการบริการที่ค่อนข้างเซอร์วิสดีมากๆอันนี้ก็จะถูกเทรนโดยคากายะเรียวกังเช่นกันนั่นทำให้เห็นว่าคากายะโฮเทลเนี่ยมีเซอร์วิสที่มีชื่อเสียงรวมถึงได้รับความเชื่อมั่นของความอร่อยก็เลยถูกนำมาเป็นต้นแบบที่นำมาเสิร์ฟในรถไฟสายนี้อันนี้เนี่ยรู้สึกจะถ้าจำไม่ผิดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 2,700 กว่าเยนต่อเที่ยวต่อคนก็อย่าลืมไปเปิดประสบการณ์รถไฟสวยๆแล้วก็นั่งไปแช่ออนเซ็นในเมืองคากุระออนเซ็นกันนะคะและแน่นอนเราไปถึงเมืองวากุระออนเซ็นแล้วเราต้องมีขนมติดไม้ติดมือกันกลับมาของฝากประจำเมืองนี้ที่เกิดแนะนำอยากแนะนำให้ทุกคนต้องไปแวะที่นี่เลยพิพิธภัณฑ์เลอมูเซเดอาร์ซึ่งเจ้าของนั้นก็คือเชฟฮิโรโนบุซูจิกุจิต้องบอกว่าเขาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะเขาไปกวาดรางวัลที่ประเทศฝรั่งเศส6 ปีซ้อนนะคะอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเราไปเหยียบถึงเจ้าถิ่นที่ฝรั่งเศสนะคะแล้วเป็นเชฟคนญี่ปุ่นด้วยเขามีแพชชั่นมากๆเลยที่เขาคิดว่าสิ่งที่เขารักและสิ่งที่เขาชอบนั้นจะต้องดังไปในระดับโลกเลยทีเดียวและสาเหตุที่เชฟมาเปิดที่เมืองนี้เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเชฟนั่นเองนะคะไหนๆเราไปถึงที่บ้านเกิดเมืองนอนเขาแล้วไปแวะสักนิดนึงเวลาเราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์แห่งมันจะมีแบ่งออกเป็น2เซกชันใน1โซนเนี้ยจะเป็นการทำอาร์ตพีซที่เป็นพวกขนมหวานต่างๆของเชฟเป็นฝีมือเชฟนะคะสวยงามมากแล้วก็อีกโซนหนึ่งเนี่ยจะเป็นคาเฟ่ที่เราสามารถนั่งรับประทานหรือซื้อกลับบ้านได้สิ่งที่มีชื่อเสียงหรือขนมหวานเมนูที่ฮิตฮอตของเชฟเลยก็คือเซลาวีอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตมูสและด้านในจะมีสอดไส้แบบเหมือนถั่วเพสตาชิโอด้านบนก็จะมีท็อปด้วยตัวราสเบอร์รี่ตรงนี้ใครไปก็อย่าลืมไปแวะชิมกันและเชฟเนี่ยนะคะก็ได้ออกแบบตัวขนมหวานเป็นเมนูพิเศษซึ่งเป็นตัวขนมหวานที่ไม่มีน้ำตาลนะคะสาเหตุคือเชฟบอกว่าจริงๆผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนชอบกินของหวานมากๆแต่ในขณะเดียวกันก็มีปัญหาเรื่องกลัวอ้วนเพราะฉะนั้นเชฟก็ได้ทำเมนูออกมาโดยไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ไปใช้พวกสิ่งอื่นทดแทนที่เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นรับประทานเข้าไปก็จะลดพวกไขมันในเส้นเลือดแล้วก็พวกคอเลสเตอรอลต่างๆก็เลยกลายเป็นเมนูที่ฮิตฮอตมากสำหรับร้านนี้จริงๆแล้วร้านของเชฟนะคะก็ไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวก็ยังมีอยู่ในเมืองโตเกียวมีในจังหวัดมีในฮอกไกโดอะไรพวกนี้แต่ถ้าเรามาถึงแหล่งบ้านเกิดของเชฟแล้วก็แนะนำว่าควรแวะไปซื้อของฝากที่นี่กันนะคะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวากุระออนเซ็นเชื่อว่าเป็นเมืองเล็กๆที่ถ้าคุณมีเวลาก็อย่าลืมไปแวะนะคะมีคนรู้จักคานาซาวะเยอะแล้วเมืองนั้นเอาไว้เกิดมาเล่าต่ออันนั้นเป็นเมืองใหญ่แต่วันนี้อยากมาแนะนำเมืองเล็กๆบ้างสำหรับคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆแล้วก็อยากหาเมืองใหม่ๆที่ไปเที่ยวเดี๋ยวเรามาติดตามชมสาระต่างๆเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นกันในรายการกูรูเจแปนได้อีกในคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมก่อนใครตามช่องทางนี้นะคะ